สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออารี อายุ 62 ปีแล้ว เกษียณจากงานธนาคารมาได้ 3 ปี วันนี้ฉันนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้า แสงสีส้มอ่อนๆสะท้อนลงบนใบไม้ที่ไหวตามลม มันช่างสงบและงดงาม แต่ถ้าจะให้เล่าตรงๆ ชีวิตหลังเกษียณของฉันไม่ได้สงบแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ มันเหมือนเขาวงกตที่มืดมิด ว่างเปล่า ไม่มีชีสอะไรให้ยึดเหนี่ยว ชีสที่ว่านี้ไม่ใช่แค่อาหารหรอกนะคะ แต่คือความสุข เป้าหมาย หรืออะไรก็ตามที่เคยทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีค่า ฉันนั่งมองแสงเย็นนี้ แล้วนึกถึงวันเก่าๆที่ทุกอย่างหายไปจากมือราวกับลมพัดผ่าน ตอนเกษียณใหม่ๆ ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทาง งานที่เคยยุ่งทั้งวัน เพื่อนร่วมงานที่เคยหัวเราะด้วยกัน เงินเดือนที่เคยไหลเข้าบัญชี ทุกอย่างหายไป ฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า ชีสของฉันหายไปไหน คำถามนี้วนอยู่ในหัวจนฉันตัดสินใจหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา เป็นหนังสือที่ฉันเคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว ชื่อว่าใครเอาเนยแข็งฉันไป เขียนโดยสเปนเซอร์ จอห์นสัน และแปลเป็นไทยโดยวรังคณา ภักดีสุข หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องของตัวละคร4 ตัว สนิฟ สเคอรี่ เฮม และฮอ ที่อยู่ในเขาวงกตและเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของชีสในชีวิต ฉันอ่านไปแล้วนึกถึงตัวเองค่ะ ตอนแรกฉันเหมือนเฮมเลย ดื้อรั้น โกรธที่ชีสหายไป ไม่ยอมรับว่ามันเปลี่ยนที่ ฉันนั่งบ่นกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ลึกๆในใจ ฉันอยากเป็นฮอ อยากกล้าออกเดินตามหาชีสใหม่ ฉันเริ่มรู้สึกว่าการจะหาชีสได้ ใจต้องสงบก่อน ฉันนั่งลง หายใจลึกๆช้าๆ ลองฟังเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกระซิบเบาๆ ว่าไม่เป็นไรนะทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันอยากเล่าเรื่องของตัวเองให้คุณฟังค่ะ อยากชวนคุณมานั่งด้วยกันในเขาวงกตนี้ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณนั่งอยู่ในที่สงบลมหายใจของคุณช้าลง คุณเห็นเขาวงกตในใจไหม มีอะไรหายไปจากเขาวงกตนั้นบ้าง ฉันอยากให้คุณลองหยุดฟังตัวเองสักนิด แล้วบอกฉันหน่อยค่ะว่าคุณเคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในเขาวงกตแบบฉันไหม คุณเหมือนตัวละครตัวไหนในหนังสือเล่มนี้ สนิฟที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลง สเคอรี่ที่รีบลงมือ เฮมที่ยึดติด หรือฮอที่กล้าจะก้าวต่อ มาแชร์ความรู้สึกของคุณกับฉันหน่อยนะคะ เพราะจากนี้ ฉันจะพาคุณเดินไปในเขาวงกตของฉัน ไปดูกันว่าฉันเจออะไรบ้าง และคุณอาจจะเจอชีสของตัวเองระหว่างทางก็ได้ค่ะ หลังจากเกษียณ ฉันจำได้ว่าวันแรกที่ตื่นมาแล้วไม่ต้องรีบแต่งตัวไปทำงาน มันควรจะรู้สึกดี แต่กลับไม่ใช่เลยค่ะ ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว มองนาฬิกาที่เดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีอะไรให้ต้องรีบ ใจมันว่างเปล่าเหมือนเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ฉันเคยมีชีสของตัวเองนะคะ ชีสที่ว่านี้คือตารางงานแน่นๆ การประชุมที่ต้องเตรียมตัว เพื่อนร่วมงานที่โทรมาปรึกษา และเงินเดือนที่เป็นรางวัลของความเหนื่อย แต่ตอนนั้น ทุกอย่างหายไป ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางเขาวงกตเก่าๆที่เคยคุ้นเคย แต่ตอนนี้มันมืดและเงียบจนน่ากลัว ฉันจำได้ว่าช่วงแรกๆ ฉันพยายามทำตัวให้ยุ่ง เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ทั้งวัน ฟังข่าววนไปวนมา หรือบางทีก็เดินไปหยิบโทรศัพท์มาดูรูปเก่าๆที่เคยถ่ายกับเพื่อนในออฟฟิศ ฉันนั่งมองรูปพวกนั้นแล้วถามตัวเองว่า
ทำไมชีสของฉันต้องหายไป ความรู้สึกโกรธมันเริ่มก่อตัวขึ้นมา ฉันโทษบริษัทที่ให้ฉันเกษียณ โทษเวลาเดินเร็วเกินไป โทษตัวเองที่ไม่ได้เตรียมใจไว้ ฉันเหมือนเฮมเลยค่ะ เฮมที่ยืนกรานว่า ชีสเก่าต้องกลับมา ไม่ยอมรับว่ามันเปลี่ยนที่ไปแล้ว ฉันนั่งบ่นกับตัวเองว่า ชีวิตฉันดีอยู่แล้วทำไมต้องเปลี่ยนด้วย ความโกรธนั้นมันหนักจนฉันรู้สึกเหมือนมีก้อนหินทับอก แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เห็นเพื่อนบางคนที่เกษียณพร้อมกัน เขาไม่เหมือนฉันเลยค่ะ เพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่นิด เธอเหมือนสนิฟเลย เธอไวมาก ดมกลิ่นการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนใคร พอเกษียณปุ๊บ เธอบอกว่า ฉันจะไปเรียนทำขนม แล้วก็ลงคอร์สทันที อีกคนชื่อพี่โจ เป็นสเคอรี่ของแท้ รีบลงมือทำเลย ไม่คิดเยอะ พี่โจย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ปลูกผัก ทำสวน ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่ดูมีความสุข ฉันมองพวกเขาแล้วยิ่งรู้สึกแย่ เพราะฉันยังนั่งอยู่ที่เดิม นั่งรอชีสเก่าที่ไม่มีวันกลับมา วันหนึ่ง ฉันนั่งอยู่ในห้องนอน มองฝนที่ตกนอกหน้าต่าง เสียงฝนมันดังตอกแตกตอกแตกบนหลังคา ฉันรู้สึกเหนื่อยกับการโกรธ เหนื่อยกับการนั่งบ่น ฉันเลยลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ฉันนั่งลงบนพื้น หยิบหมอนมาวางข้างหน้า แล้วหลับตา หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ฉันบอกตัวเองว่า ลองหยุดสักพักเถอะ ตอนแรกมันยากค่ะ ใจฉันยังวุ่นวาย คิดถึงงานเก่า เพื่อนเก่า แต่ฉันพยายามฟังเสียงฝน ฟังลมหายใจตัวเอง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างค่อยๆละลายออกจากใจ ฉันนึกถึงคำสอนที่เคยได้ยินว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง ชีสที่หายไปอาจไม่ใช่จุดจบ แค่มันย้ายที่ไปเท่านั้นเอง ยิ่งนั่งนาน ใจฉันยิ่งสงบ ฉันเริ่มรู้สึกว่าเขาวงกตนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันแค่เงียบ และบางที ความเงียบอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆ ฉันยังไม่พร้อมเป็นพอที่จะลุกขึ้นเดินออกไปหาชีสใหม่ แต่ฉันเริ่มอยากลอง ฉันนึกถึงเรื่องราวของตัวละครทั้ง4ที่เคยอ่าน มันทำให้ฉันเห็นว่าเฮมในตัวฉันต้องเปลี่ยน ฉันต้องปล่อยวางบ้าง ต้องยอมรับว่าชีสเก่าหายไปจริงๆ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ ได้ยินเสียงฝนตกเบาๆ หรืออาจเป็นเสียงลมที่พัดผ่าน ลมหายใจของคุณช้าลง คุณเห็นเขาวงกตในใจไหม มันมืด แต่มีบางอย่างรอคุณอยู่ คุณรู้สึกถึงก้อนหินในใจที่หนักอึ้งบ้างไหม ลองหายใจลึกๆแล้วปล่อยมันลง ฉันอยากให้คุณลองนึกดูค่ะ คุณเคยติดอยู่กับชีสเก่าแบบฉันไหม เคยโกรธที่มันหายไปหรือเปล่า คุณเหมือนเฮมที่ยึดติด สนิฟที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลง สเคอรี่ที่รีบลงมือ หรือเริ่มอยากเป็นฮอบ้างแล้ว มาแชร์ความรู้สึกของคุณกับฉันหน่อยนะคะ เพราะเขาวงกตของฉันยังไม่จบ และฉันอยากชวนคุณเดินไปด้วยกันค่ะ หลังจากนั่งฟังเสียงฝนอยู่นาน ฉันเริ่มรู้สึกว่าความเงียบในเขาวงกตเก่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเหมือนเป็นคำเชิญให้ฉันลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง วันนั้นฉันตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกแปลกๆค่ะ ฉันเดินไปที่ระเบียง มองต้นไม้ในกระถางที่เริ่มเหี่ยวเพราะฉันไม่เคยดูแล ฉันหยิบกรรไกรตัดกิ่งมาตัดใบแห้งๆออก แล้วรดน้ำให้มัน ระหว่างที่น้ำซึมลงดิน ฉันรู้สึกเหมือนใจตัวเองก็ถูกรดน้ำไปด้วย มันเบาขึ้นนิดหน่อย ฉันคิดว่า ถ้าฉันดูแลต้นไม้ได้ ฉันก็น่าจะดูแลชีวิตตัวเองได้เหมือนกัน ฉันตัดสินใจลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ
เริ่มจากเล็กๆอย่างการปลูกผักในกระถาง ฉันซื้อเมล็ดผักกาดมาลองเพาะ ทุกเช้าฉันจะเดินไปดูว่ามันงอกหรือยัง มันทำให้ฉันมีอะไรให้รอคอย ต่อมาฉันสมัครเรียนโยคะกับกลุ่มคนวัยเดียวกันที่ชุมชนใกล้บ้าน ครั้งแรกที่ไป ฉันกลัวมากเลยค่ะ กลัวทำไม่ได้ กลัวคนอื่นมองว่าเชย แต่พอได้ยืดตัวตามท่า ฟังเสียงครูบอกให้หายใจเข้าออก ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายและใจมันเชื่อมกัน ฉันเริ่มเขียนบันทึกด้วย เอาสมุดเก่ามาเขียนความรู้สึกทุกวัน บางหน้าเขียนแค่ว่า วันนี้แดดดี แต่แค่นั้นก็ทำให้ฉันยิ้มได้ ฉันนึกถึงตัวละครในเรื่องที่เคยอ่านค่ะ ฉันเริ่มเป็นฮอแล้วล่ะ ฮอที่กล้าออกเดินจากเขาวงกตเก่า แม้จะกลัวบ้างก็ตาม ฉันนึกถึงตอนที่ฮอเขียนบนผนังว่า ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณจะไม่เจอชีสใหม่ ฉันเลยบอกตัวเองในใจว่า ถ้าฉันยังนั่งรอชีสเก่า ฉันจะไม่มีวันเจออะไรใหม่ๆ แต่ฉันไม่ได้หยุดแค่ฮอนะคะ ฉันเริ่มมีสนิฟในตัวบ้าง ฉันพยายามดมกลิ่นโอกาสใหม่ๆ เช่นตอนที่เพื่อนเก่าชวนไปงานตลาดนัด ฉันลองไปดู ไปฟัง ไปคุยกับคนที่ไม่เคยรู้จัก ฉันยังมีสเคอรี่ด้วย ลงมือทำทันที ไม่รอให้พร้อม อย่างตอนปลูกผัก ฉันไม่ได้วางแผนมาก แค่ซื้อเมล็ดมาแล้วลงมือเลย ทุกครั้งที่ทำอะไรใหม่ ฉันกลัวค่ะ กลัวว่ามันจะไม่เวิร์ก กลัวเสียเวลา แต่ฉันนั่งลง หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ปล่อยวางเถอะปล่อยให้มันเป็นไป ฉันเชื่อว่าการปล่อยวางคืออิสรภาพ ชีสเก่าที่หายไปไม่ใช่สิ่งเดียวที่กำหนดชีวิตฉัน ฉันเริ่มเห็นว่าทุกก้าวที่เดิน มันคือการค้นหาความหมาย ไม่ใช่แค่การหาชีสภายนอกอย่างเดียว วันหนึ่งฉันนั่งมองผักกาดที่เริ่มโต มันยังเล็ก แต่เขียวสดใส ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองก็กำลังโตขึ้นด้วย ใจที่เคยหนักเริ่มเบา ฉันนึกถึงคำสอนที่ว่า ทุกสิ่งมีเวลาของมัน ถ้าฉันยึดติดกับอดีต ฉันจะไม่มีวันเห็นผักกาดต้นนี้ การเดินทางครั้งใหม่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องทำอะไรใหม่ๆค่ะ มันคือการเดินเข้าไปในใจตัวเอง ฉันเริ่มตื่นเช้ามานั่งสมาธิที่ระเบียง ฟังเสียงนกร้อง ฟังลมที่พัดผ่านใบไม้ ฉันบอกตัวเองว่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัว ทุกครั้งที่หายใจ ฉันรู้สึกเหมือนกำแพงในเขาวงกตค่อยๆทลายลง ฉันไม่ต้องเป็นเฮมอีกแล้ว ไม่ต้องนั่งโกรธหรือรออะไรที่ไม่มีวันกลับมา ฉันกลายเป็นฮอที่กล้าจะลอง เป็นสนิฟที่มองหาโอกาส และเป็นสเคอรี่ที่ลงมือทำทันที ฉันรู้สึกเหมือนเขาวงกตใหม่นี้มีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า บางวันฉันยังสงสัยค่ะ ว่าชีสใหม่ที่ฉันตามหาคืออะไรกันแน่ มันคือผักกาดในกระถางหรือเปล่า หรือเป็นรอยยิ้มตอนยืดโยคะ หรืออาจเป็นความสงบที่ได้จากการเขียนบันทึก แต่ฉันบอกตัวเองว่า ไม่ต้องรีบหาคำตอบเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ฉันเริ่มสนุกกับการเดินทางนี้แล้วล่ะค่ะ มันเหมือนชีวิตให้โอกาสฉันได้เริ่มใหม่ ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ ฉันนั่งมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีตอนเย็น แล้วรู้สึกขอบคุณที่กล้าลุกขึ้นมา กล้าเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณยืนอยู่ในเขาวงกต มีลมพัดเบาๆ คุณเห็นแสงสว่างไกลๆ เท้าคุณเริ่มขยับ ลมหายใจคุณเบาลง คุณรู้สึกถึงอะไรที่รออยู่ข้างหน้าไหม ฉันอยากให้คุณลองนึกดูค่ะ คุณอยากลองก้าวออกจากเขาวงกตเก่าบ้างไหม ถ้าจะลอง คุณอยากเริ่มจากอะไร อาจเป็นอะไรเล็กๆอย่างรดน้ำต้นไม้ หรือใหญ่กว่านั้นหน่อย มาแชร์ไอเดียของคุณกับฉันหน่อยนะคะ
เพราะฉันเองก็ยังเดินอยู่และอยากมีเพื่อนร่วมทางค่ะเมื่อฉันเริ่มเดินในเขาวงกตใหม่นานขึ้นฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การหาชีสใหม่แบบที่เคยคิดมันไม่ใช่แค่ผักกาดในกระถางไม่ใช่แค่รอยยิ้มจากการยืดโยคะหรือความสงบจากการเขียนบันทึกแต่มันลึกกว่านั้นค่ะวันหนึ่งฉันนั่งมองผักกาดที่โตเต็มที่ใบเขียวๆเริ่มเก็บกินได้ฉันตัดมันมาทำอาหารแล้วชวนเพื่อนบ้านมากินด้วยกันเราไม่มีอะไรมากแค่ผัดผักกับข้าวต้มแต่ทุกคนหัวเราะกันอย่างมีความสุขฉันรู้สึกเต็มอิ่มในใจไม่ใช่แค่ในท้องมันเหมือนฉันเจอชีสที่แท้จริงแล้วจากวันนั้นฉันเริ่มทำอะไรที่มากกว่าตัวเองค่ะฉันไปสมัครเป็นอาสาสมัครที่ชุมชนช่วยสอนเด็กๆอ่านหนังสือทุกบ่ายวันพุธและวันศุกร์ฉันจะนั่งกับเด็กกลุ่มเล็กๆที่ห้องสมุดชุมชนบางคนอ่านยังไม่คล่องบางคนขี้อายแต่ฉันค่อยๆสอนค่อยๆชวนคุยวันหนึ่งเด็กคนหนึ่งชื่อน้องฟ้าเขียนการ์ดมาให้ฉันเขียนว่าขอบคุณยายอารีที่สอนหนูตัวหนังสือเบี้ยวๆแต่ฉันน้ำตาคลอเลยค่ะฉันรู้สึกว่าการให้อะไรกับคนอื่นมันเติมเต็มฉันมากกว่าที่เคยได้จากงานธนาคารเสียอีกฉันยังช่วยเพื่อนบ้านปลูกต้นไม้ด้วยค่ะวันหนึ่งป้าสมข้างบ้านบอกว่าอยากมีต้นมะนาวไว้กินเองฉันเลยชวนป้าไปซื้อต้นกล้ามาแล้วช่วยกันขุดดินปลูกรดน้ำทุกครั้งที่เห็นใบมะนาวงอกใหม่ฉันรู้สึกเหมือนใจตัวเองก็งอกไปด้วยฉันเริ่มเข้าใจว่าชีสที่ฉันตามหาไม่ใช่แค่สิ่งที่ฉันได้มาแต่มันคือความสุขที่เกิดจากการให้การเชื่อมโยงกับคนรอบตัวฉันนั่งมองต้นมะนาวกับป้าสมแล้วยิ้มให้กันมันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นจนอธิบายไม่ถูกฉันนึกถึงตัวละครทั้ง4ในเรื่องที่เคยอ่านค่ะตอนนี้ฉันเป็นฮอเต็มตัวแล้วฉันกล้าออกเดินหัวเราะกับความกลัวเก่าๆและยินดีกับชีสใหม่ที่เจอฉันทิ้งเฮมไปหมดแล้วไม่ยึดติดกับอดีตไม่นั่งโกรธที่ชีสเก่าหายไปแต่ฉันก็ยังมีสนิฟอยู่ในตัวฉันดมกลิ่นโอกาสใหม่ๆเช่นตอนที่ชุมชนชวนทำโครงการสอนเด็กฉันรีบยกมือสมัครและมีสเคอรี่ด้วยลงมือทำทันทีไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมอย่างตอนปลูกต้นมะนาวฉันไม่ได้รอให้มีเครื่องมือครบแค่มีจอบกับป้าสมก็เริ่มเลยทุกวันนี้ฉันตื่นเช้ามานั่งสมาธิที่ระเบียงเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่แค่เพื่อสงบใจอย่างเดียวแล้วค่ะฉันนั่งเพื่อฟังตัวเองฟังโลกฟังเสียงนกที่ร้องฟังลมที่พัดผ่านฉันนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านบ้างหลับตาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันฉันกับเด็กๆกับป้าสมกับต้นมะนาวกับผักกาดในกระถางทุกชีวิตมันผูกกันด้วยอะไรที่มองไม่เห็นฉันนึกถึงคำสอนที่ว่าจิตที่สงบคือบ้านที่แท้และฉันรู้สึกว่าบ้านของฉันไม่ได้อยู่แค่ที่ระเบียงนี้แต่มันอยู่ในใจที่เต็มไปด้วยความรักและการให้บางครั้งฉันก็นั่งเขียนบันทึกถึงสิ่งที่เจอฉันเขียนว่าชีสที่แท้จริงคืออะไรแล้วตอบตัวเองว่ามันคือความสุขที่เกิดจากใจไม่ใช่แค่สิ่งที่จับต้องได้ฉันเริ่มเห็นว่าการเดินในเขาวงกตนี้ไม่ใช่แค่การหาชีสแต่เป็นการค้นพบตัวเองฉันเคยคิดว่าชีสคือเงินคืองานคือความสำเร็จที่คนอื่นมองเห็นแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันคือความสงบความรักและการได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเองฉันนั่งมองเด็กๆที่อ่านหนังสือได้คล่องขึ้นแล้วรู้สึกว่าชีสของฉันอยู่ตรงนั้น
อยู่ในรอยยิ้มของน้องฟ้าอยู่ในคำขอบคุณที่เขียนด้วยลายมือเด็กๆวันหนึ่งฉันนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนเย็นแสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาเป็นลำฉันหลับตาหายใจลึกๆแล้วรู้สึกถึงความเบาในใจฉันบอกตัวเองว่าไม่ต้องรีบหาชีสแล้วเพราะมันอยู่ในนี้ฉันรู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งวันที่มืดมิดในเขาวงกตเก่าและวันที่สว่างขึ้นในเขาวงกตใหม่ฉันกลายเป็นคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลงพร้อมยอมรับและพร้อมให้ฉันนั่งนิ่งๆแล้วยิ้มให้ตัวเองมันเป็นรอยยิ้มที่มาจากข้างในจริงๆลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แสงแดดลอดผ่านใบไม้ลมพัดเบาๆคุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองลมหายใจคุณช้าลงคุณเห็นแสงในใจไหมชีสของคุณอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดฉันอยากให้คุณลองนั่งนิ่งๆสักพักค่ะแล้วถามตัวเองว่าถ้าคุณเจอชีสใหม่แล้วมันคืออะไรสำหรับคุณมันอาจเป็นรอยยิ้มของคนที่คุณรักความสงบในใจหรืออะไรที่คุณให้ไปแล้วได้กลับมาบอกฉันหน่อยนะคะว่าชีสของคุณคืออะไรฉันอยากฟังเรื่องของคุณเพราะการเดินในเขาวงกตนี้เราไม่ต้องเดินคนเดียวค่ะตอนนี้ฉันนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านเหมือนวันแรกที่เล่าให้คุณฟังค่ะพระอาทิตย์ยังคงลับขอบฟ้าอยู่แสงสีส้มอ่อนๆยังคงสะท้อนบนใบไม้ที่ไหวตามลมแต่ความรู้สึกในใจฉันเปลี่ยนไปมากฉันมองย้อนกลับไปที่เขาวงกตของตัวเองจากวันที่มืดมิดว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความโกรธมาถึงวันที่ฉันกล้าออกเดินและสุดท้ายเจอชีสที่แท้จริงของชีวิตฉันอยากเล่าบทสรุปของการเดินทางนี้ให้คุณฟังค่ะเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของฉันแต่เป็นเรื่องที่คุณอาจเอาไปใช้ในเขาวงกตของตัวเองได้ด้วยย้อนกลับไปตอนแรกฉันเหมือนเฮมมากเลยค่ะฉันยึดติดกับชีสเก่างานธนาคารเพื่อนร่วมงานเงินเดือนฉันนั่งโกรธนั่งบ่นว่าทำไมชีสของฉันต้องหายไปฉันนั่งอยู่ในเขาวงกตเก่าๆที่เคยคุ้นเคยแต่ตอนนั้นมันกลายเป็นที่มืดและเงียบฉันปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมรับว่าชีสย้ายที่ไปแล้วแต่เมื่อฉันเห็นเพื่อนอย่างพี่นิดที่เหมือนสนิฟดมกลิ่นโอกาสใหม่ๆได้ไวหรือพี่โจที่เป็นสเคอรี่รีบลงมือทำทันทีฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนบ้างฉันไม่อยากนั่งรอชีสเก่าที่ไม่มีวันกลับมาวันที่ฉันลองนั่งฟังเสียงฝนฟังลมหายใจตัวเองฉันเริ่มเห็นแสงในใจนิดๆมันไม่ใช่แสงที่สว่างจ้าแต่เป็นแสงที่ชวนให้ฉันลุกขึ้นฉันกลายเป็นฮอค่ะกล้าออกเดินจากเขาวงกตเก่าแม้จะกลัวบ้างก็ตามฉันเริ่มปลูกผักเรียนโยคะเขียนบันทึกฉันกลัวว่ามันจะไม่เวิร์กกลัวเสียเวลาแต่ฉันบอกตัวเองว่าลองดูสักตั้งทุกก้าวที่เดินฉันรู้สึกเหมือนกำแพงในเขาวงกตค่อยๆทลายลงฉันมีสนิฟในตัวที่ดมกลิ่นโอกาสใหม่ๆมีสเคอรี่ที่ลงมือทำทันทีและมีฮอที่กล้าจะเปลี่ยนฉันทิ้งเฮมไปจากชีวิตเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งชีสใหม่ก็มาถึงค่ะไม่ใช่แค่ผักกาดในกระถางไม่ใช่แค่รอยยิ้มจากการยืดโยคะแต่เป็นความสุขที่ลึกกว่านั้นวันที่ฉันชวนเพื่อนบ้านมากินข้าวต้มผัดผักวันที่ฉันสอนเด็กๆอ่านหนังสือวันที่ฉันช่วยป้าสมปลูกต้นมะนาวฉันรู้สึกเต็มอิ่มจากข้างในฉันเข้าใจแล้วว่าชีสที่แท้จริงไม่ใช่แค่สิ่งที่ฉันได้มาแต่มันคือความรักการให้และความสงบในใจฉันนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หลับตาฟังลมฟังนก
แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันฉันไม่ต้องรีบหาชีสอีกต่อไปเพราะมันอยู่ในนี้ในใจที่เปิดกว้างและพร้อมรับทุกการเปลี่ยนแปลงฉันอยากขอบคุณหนังสือใครเอาเนยแข็งฉันไปที่เขียนโดยสเปนเซอร์จอห์นสันและแปลโดยวรังคณาภักดีสุขค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันเห็นว่าชีสในชีวิตเปลี่ยนที่ได้เสมอและฉันต้องกล้าออกตามหาตัวละครทั้ง4สนิฟสเคอรี่เฮมและฮอสะท้อนตัวฉันในทุกช่วงของการเดินทางสนิฟสอนให้ฉันไวต่อโอกาสสเคอรี่สอนให้ฉันลงมือทำเฮมเตือนฉันถึงสิ่งที่ไม่อยากเป็นและฮอให้กำลังใจฉันว่าฉันทำได้ฉันนั่งมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีแล้วรู้สึกขอบคุณที่ได้เรียนรู้จากเรื่องราวนี้ข้อคิดที่ฉันอยากฝากไว้คือชีวิตคือเขาวงกตที่สวยงามค่ะมันอาจมืดบ้างเงียบบ้างแต่ถ้าคุณกล้าดมกลิ่นโอกาสกล้าลงมือและกล้าปล่อยวางคุณจะเจอชีสใหม่เสมอชีสของฉันตอนนี้คือความสงบจากการนั่งสมาธิรอยยิ้มของเด็กๆที่อ่านหนังสือได้และความอบอุ่นจากเพื่อนบ้านที่แบ่งปันกันฉันไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเพราะฉันรู้ว่าทุกครั้งที่ชีสย้ายที่มันคือโอกาสให้ฉันเติบโตลองนึกภาพตามฉันสักครั้งนะคะคุณนั่งอยู่ในที่ที่คุณรักอาจเป็นใต้ต้นไม้ริมหน้าต่างหรือที่ไหนก็ได้คุณได้ยินเสียงลมเสียงหัวใจลมหายใจคุณช้าลงคุณเห็นเขาวงกตในใจไหมมันอาจมืดแต่มีแสงสว่างรออยู่คุณรู้สึกถึงชีสของคุณบ้างหรือยังฉันอยากให้คุณลองนั่งนิ่งๆสักพักค่ะหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าชีสของฉันคืออะไรมันอาจเป็นอะไรที่คุณมีอยู่แล้วหรืออะไรที่คุณอยากออกไปหาฉันเชื่อว่าคุณเจอคำตอบได้เพราะเขาวงกตของเราทุกคนมีทางออกเสมอถ้าคุณชอบเรื่องเล่าของฉันอยากชวนคุณให้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะเพราะบางทีเรื่องของฉันอาจจุดประกายให้ใครสักคนกล้าออกเดินในเขาวงกตของตัวเองและถ้าคุณอยากเดินไปด้วยกันต่ออย่าลืมกดติดตามช่องของฉันค่ะไว้เราจะมาหาชีสใหม่ๆด้วยกันอีกฉันอยากฟังเรื่องของคุณด้วยนะคะว่าคุณเจอชีสอะไรในชีวิตบ้างมาเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนร่วมทางกันในเขาวงกตที่สวยงามนี้